Good morning จากพอร์ตมอสบีประเทศปาปัวนิวกินีนะครับวันนี้ผมต้องแจ้งข่าวร้ายนะครับผมตัดสินใจที่จะต้องออกจากประเทศปาปัวนิวกินีนะครับให้ได้ไวที่สุดเพราะว่าผมรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยสำหรับตัวเองสักเท่าไหร่นะครับในการที่เราจะต้องไปเที่ยวต่อในสถานที่ต่างๆนะครับในปาปัวนิวกินีพูดไม่ออกเลยผมก็เสียใจเหมือนกันที่ผมไม่ได้ไปต่อนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะพูดไม่ออกเลยอะโหผมนะพยายามตัดสินใจตั้งมากกว่า20รอบอะคุยกับตัวเองคิดกับตัวเองนะครับว่าจะเอายังไงดีเราจะอยู่ต่อหรือว่าเราจะกลับนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยผมก็ต้องยอมแพ้นะครับในความปลอดภัยระหว่างที่ผมอยู่ที่เมืองหลวงในพอร์ตมอสบีนี่นะครับผมก็ได้คุยกับทั้งทัวร์ไกด์นะครับถ้าเกิดว่าใครได้ดูคลิปผมนะก็จะได้เห็นบทสนทนาของผมกับไกด์ที่เขาแนะนำนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็บอกว่ามันยังไม่ค่อยที่จะปลอดภัยนะครับสำหรับตัวผมที่ผมจะต้องไปเที่ยวในที่จังหวัดอื่นๆนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่มีงานเทศกาลต่างๆนะครับที่นักท่องเที่ยวเขาจะไปเที่ยวกันแล้วถ้าเกิดว่าผมไปเนี่ยก็จะกลายเป็นจุดสนใจของชาวบ้านนะครับผมไม่ได้ว่าชาวบ้านเขาน่ากลัวนะแต่ว่ามันก็มีพวกที่ประสงค์ร้ายกับเราเนี่ยซึ่งมันไม่ค่อยจะปลอดภัยถ้าเกิดว่าเราไม่มีคนท้องถิ่นไปด้วยนะครับเราต้องจ้างไกด์นะบอกเลยเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปเช็คอินก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปเปลี่ยนเครื่องที่มะนิลานะครับวันนี้ผมจะต้องบิน2 ครั้งนะครับไปลงที่มะนิลาเดี๋ยวผมจะต้องเปลี่ยนเครื่องเพราะว่าที่นี่เขาไม่มีบินตรงนะเดี๋ยวผมไปแลกเงินคืนก่อนโอ้อุตส่าห์เตรียมตัวมาอย่างดีเลยข้อมูลก็หานะครับเงินก็แลกมาซะตั้งเยอะเลยทีนี้ไม่ได้ใช้เลยเห็นไหมเนี่ยครับพอเวลาผมเตรียมตัวดีๆทีไรนะไม่ได้ใช้เงินเลยปกติจะกดทีละนิดทีละนิดนะเดี๋ยวผมมานับเงินของผมก่อนเนี่ยก็มีอยู่เท่านี้เดี๋ยวลองดูซิว่าเหลือเท่าไหร่นะเดี๋ยวดูซิว่าผมจะโดนหักไปเท่าไหร่ในการแลกคืนนะผมคิดว่าน่าจะโดนหักประมาณ 3,000 บาทแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงนะครับเพิ่งตื่นเลยผมแล้วก็จ้างรถแท็กซี่เขามาผมก็ให้ทิปเขาไปทั้งหมดผมให้เขาไป500คนที่ผมไปตัดผมกับเขาแล้วซื้อกระสอบข้าวให้เขานั่นแหละแล้วผมก็ลืมบอกไปว่าข้าวกระสอบที่ผมซื้อให้เขานะมันทั้งหมด20โล 1,000 บาทนะครับนะข้าว20โลไม่รู้ว่าข้าวอะไรของเขาแต่ทั้งหมดเนี่ยมัน 1,000 บาทไม่รู้ว่าแพงหรือเปล่านะแต่คิดว่าน่าจะไม่แพงเพราะว่าที่บ้านเราถ้าเป็นถังก็น่าจะประมาณ900แล้วถ้าเกิดข้าวธรรมดาเนาะราคาก็ไม่ได้ต่างกันมากเพราะว่าที่นี่เนี่ยค่าครองชีพสูงมากครับตรงนี้คนเยอะนะครับเดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันดีกว่า Hello I want to exchange to Australian dollar เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะได้เท่าไหร่เพราะว่าผมต้องแลกเป็นเงินออสเตรเลียก่อนเนี่ยเรทเขาก็จะอยู่ตรงนี้เห็นไหมมีเงินไทยด้วยนะเงินออสจะอยู่ข้างบนเลยเพราะว่าเขาอยู่ติดกับออสเตรเลียนะผมก็จะแลกไปเป็นเงินออสเตรเลียก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปแลกเป็นเงินไทย Thank you 1,110 dollars แล้วตอนนี้ราคาเรทเงินที่ผมมีอยู่นะครับเท่ากับ 29,722 บาทแล้วลองดูนะว่าผมจะเสียเงินไปเท่าไหร่ประมาณ 2,000 กว่าบาทถ้าเกิดว่าเราเอาเงินเขาออกไปจากที่นี่นะไม่มีประเทศไหนรับน้อยมากทริปนี้นะผมบอกเลยผมหมดไปเยอะมากจริงๆผมก็อยากจะไปต่อแต่เดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีแล้วกันเดี๋ยวผมขอทำธุระไปเช็คอินแล้วเดี๋ยวก็จะนั่งเล่าให้ทุกคนฟังนะครับโดยสุดท้ายแล้วความคิดของผมเนี่ยเป็นยังไงกับที่นี่นะครับตอนนี้ผมก็ได้มาถึงฟิลิปปินส์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้กำลังนั่งอยู่ในเลาจ์นะครับเลาจ์เนี้ยผมเสียเงินเข้ามานะครับ900 บาทหรือว่า25 ดอลนะครับเราสามารถใช้งานได้3 ชั่วโมงนะไฟล์ต่อไปของผมเนี่ยตอน2 ทุ่มตอนนี้เวลาประมาณกี่โมงแล้วเที่ยงนะครับผมอยู่ได้ถึงบ่าย3:30แต่สำหรับผมคิดว่าเราที่นี่มันค่อนข้างเล็กไปหน่อยครับที่นั่งไม่พอกับผู้โดยสารนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศเห็นไหมตอนนี้คือบางคนก็ไม่มีที่นั่งนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามีอะไรกินบ้างแต่เมื่อกี้ผมไปดูมาแล้วก็ไม่ค่อยมีอาหารเยอะกับเงิน900สำหรับผมคิดว่าก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ถ้าเอาเงินตรงนี้ไปซื้อกาแฟดื่มนั่งร้านกาแฟน่าจะคุ้มกว่าแต่เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะสำหรับทุกคนคิดว่าเป็นยังไง
อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมในการเข้าลาวที่ฟิลิปปินส์นะครับปกติผมก็จะเข้าแต่ลาวในบ้านเราอะในไทยผมชอบลาวของที่ดอนเมืองอะโอ้โหดีมากเลยนะเดี๋ยวผมพาไปดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับดูอาหารสิจานก็หลงเหลงมากเลยเห็นไหมเนี่ยมีอะไรบ้างอะเขาไม่ค่อยมาเติมเลยเห็นปะมีสลัดนะครับเห็นไหมตรงนี้เป็นน่าจะพวกขนมจีบนะซาลาเปาอันนี้เลยขนมจีบผัดอะไรก็ไม่รู้อันนี้แล้วก็มีข้าวต้มนะครับอันนี้อะไรอีกอะไรของเขาอ๋อซุปเห็ดซุปครีมเห็ดมาดูฝั่งนี้มีขนมปังนะครับขนมปังต่างๆดูสิมีพนักงานเขาก็เติมอยู่นะอันนี้เป็นพวกแซนด์วิชอะไรพวกนี้เป็นของหวานครับ What is that? Oh chicken okay okay ตัวเลือกน้อยนะผมก็กะจ่ายเข้ามาทำงานนะครับที่นี่เป็นข้าวแบบเล็กๆนะข้าวไก่ตอนนี้ผมก็ได้ที่นั่งดีๆแล้วนะครับก็นั่งทานข้าวไปนะครับก็จะมีเป็นไก่อันนี้ไก่อะไรเขาไม่รู้นะผมก็อ่านชื่อมันน่าจะเป็นของไก่ทางฟิลิปปินส์เขานั่นแหละเมนูอาหารนะตรงด้านหน้าผมก็จะมีเครื่องบินให้ดูด้วยนะอย่างแรกเลยที่ผมอยากจะบอกในคลิปนี้นะครับก่อนที่ผมจะพาทุกคนไปฟังเรื่องราวประสบการณ์จริงๆของผมเนี่ยไม่ได้มาโจมตีประเทศเขานะครับเหตุการณ์ที่ผมจะเล่าทุกอย่างในคลิปนี้เป็นเรื่องจริงนะครับผมเลยต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะมีดราม่าเกิดแน่นอนว่าเรารู้แล้วว่าประเทศเขาเป็นอย่างนั้นเนี่ยแล้วทำไมถึงยังจะไปอีกนะครับก็ยังไงอยากให้ทุกคนรับฟังแบบละเอียดแล้วก็ลองตัดสินใจกันเองว่าเป็นยังไงถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์แบบผมเนี่ยคุณจะทำยังไงนะครับลองพยายามนึกถึงตัวเองอยู่ในจุดที่ผมเล่านะครับจะทำให้สนุกมากขึ้นมาเดี๋ยวผมก็จะมาเกริ่นนะครับว่าสรุปทำไมผมถึงรีบกลับนะอันนี้เป็นประเทศแรกเลยนะที่ผมเที่ยวแล้วกลับอยู่ได้ไม่กี่วันเองใช่ปะตอนแรกอ่ะผมแพลนที่จะอยู่ที่นั่นอ่ะที่ปาปัวนิวกินีเนี่ยทั้งหมดเนี่ย15 วันนะครับครึ่งเดือนแต่พอไปมาแล้วโอ้โหไปถึงวันแรกผมก็รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเพราะว่าโดนคนที่นั่นอ่ะเขามาเหมือนแบบมีทั้งเดินตามนะครับแล้วก็มีจ้องมองหนักสุดก็คือตะโกนด่าไล่กลับประเทศแล้วมันไม่ใช่แค่คนเดียวนะคือเขาอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วคือเหมือนแบบผมก็ถ่ายตัวเองนะผมไม่ได้ไปถ่ายเขาแล้วทีนี้เนี่ย เขาก็เข้ามาด่าถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูลองไปดูคลิป EP ที่2นั่นแหละที่ผมกำลังจะเดินไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตเขาตะโกนด่าแบบตะโกนมาตั้งแต่ประมาณ10 เมตรแล้วผมเดินคุยกับชาวบ้านในละแวกนั้นอยู่ทุกคนเขาก็เฟรนลี่นะเป็นกันเองแต่ว่าพอเดินไปจะถึงทางเลี้ยวเข้าไปตรงช็อปอ่ะโอ้โหโดนเลยเขาตะโกนไล่ผมนะประมาณว่าถ้าพูดหยาบๆเลยก็มึงปิดกล้องไปเลยนะไออะไรเงี้ยแล้วเขาก็ด่าบอกว่ามึงมาตรงไหนกลับไปตรงนั้นเลยกลับประเทศมึงไปเลยผมก็เฮ้ยอะไรวะผมก็พยายามบอกว่าผมเป็นคนไทยนะผมก็พยายามจะพูดเพราะบางทีไปไหนผมบอกว่าเป็นคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่คนเขาจะชอบนะแต่ครั้งนี้ไม่ได้ผลครับแล้วทำให้ผมเนี่ยไม่กล้าเดินไปซื้อของตรงนั้นอีกเลยนะผมก็เลยรู้สึกเฟลไปเลยอ่ะแล้วก็ไปที่อื่นเดินคนเดียวเนี่ยก็จะมีคนตะโกนไล่ตามหลังมาอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะจนผมเนี่ยต้องจ้างไกด์เลยนะครับก็คือเขาก็ไม่เชิงเป็นไกด์หรอกก็คือเหมือนมาดูความปลอดภัยเราด้วยแล้วก็พาเที่ยวพาเดินไปนั่นมานี่ก็คือไกด์นั่นแหละแต่ก็เป็นไกด์ที่แบบไวๆนะเขาก็ไม่ได้พาเราเที่ยวนานนะครับหมดไปแล้ว3 ถ้วยยังไม่อิ่มนะเดี๋ยวผมไปเอามาอีก2 ถ้วยแป๊บหนึ่งได้มาแล้วนะครับอีก2 ถ้วยเป็นไงปึ๊บมาเดี๋ยวเรามาต่อกันกองทัพต้องเดินด้วยทองนะครับนี่ผมกินเยอะไม่ใช่ว่าผมตะกะนะผมหิวเพราะว่าข้าวเขามันน้อยถ้าใครดูช่องผมบ่อยๆก็น่าจะรู้ว่าผมเนี่ยเป็นคนกินเยอะนะครับอันนี้ก็น่าจะอิ่มแล้ว5 ถ้วยทั้งหมดแล้วช่วงแรกเนี่ยประสบการณ์การเที่ยวของผมนะที่เที่ยวที่นั่นพยายามเดินเที่ยวเองแล้วก็เดินออกไปไหนมาไหนด้วยตัวเองนะครับแต่คือ
สายตาของเขาแล้วก็ท่าทางของเขาบางทีเขาชอบตะโกนไล่อะผมไม่รู้เป็นอะไรนะแต่ผมก็เห็นมียูทูบเบอร์หลายๆคนที่เขาไปถ่ายนะแต่ส่วนใหญ่เขาก็มีไกด์ไปนั่นแหละก็พูดง่ายๆเลยว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีไกด์ไปนะไม่โอเคเลยครับเป็นอะไรที่ไม่ปลอดภัยมากๆขนาดตัวไกด์เองเขาก็พูดนะครับว่าพื้นที่ที่ผมจะไปในทริปนี้คือจริงๆผมจะไปอีกประมาณ3สถานที่นะมีเมาส์เฮเกนนะครับหรือว่าภูเขาเฮเกนแล้วก็มีเมืองโกโรกาแล้วก็มีเมืองริมชายหาดชื่อมาดังนะครับแล้วก็จะมีอีกจริงๆมี4ที่แล้วก็มีอีกเมืองที่อยากไปก็คืออโลเตาแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามันก็ไปได้มันไม่ค่อยอันตรายแต่ก็ควรจะมีไกด์นะครับคือครั้งนี้ผมเลยคิดว่าผมมาเอาเป็นประสบการณ์มาเอาคอนเนคชั่นก่อนตอนนี้ผมมาครั้งนี้นี่ผมรู้จักไกด์คนโลคอลคนท้องถิ่นที่เขาสามารถช่วยเหลือผมได้เนี่ยตอนนี้เราก็มีคอนเนคชั่นแล้วแต่ก็ยังไม่สามารถไปต่อได้เพราะว่าเราไม่มีเวลาเตรียมตัวนะครับในการหาไกด์ในเมืองต่อๆไปนะผมต้องถามกับไกด์ผมพวกเนี้ยหมายถึงครั้งหน้านะถ้าเกิดผมจะไปผมก็ต้องบอกกับเขาว่าเดี๋ยวผมจะไปช่วงนี้จะให้เขาช่วยจัดหาไกด์ให้ก็เหมือนเขาเป็นนายหน้าให้เราแล้วเขาก็ไปหาไกด์ให้เราอีกทีนึงแต่ว่าก่อนที่ผมจะไปที่ปาปัวนิวกินีเนี่ยผมไปแบบเหมือนนักท่องเที่ยวธรรมดาเหมือนตอนผมไปปากีสถานไม่รู้อะไรคิดว่าไม่ต้องมีไกด์ก็สามารถเที่ยวได้แต่ทุกคนก็คงจะสงสัยว่าแล้วทำไมไปแล้วไม่หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตหรอผมหานะครับผมหาโคตรเยอะเลยประเทศนี้เพราะว่าเป็นประเทศที่การโรงแรมเนี่ยจองยากมากๆคือการจองโรงแรมที่เนี่ยมันจะไม่มีเป็นโรงแรมมันจะมีเป็นเหมือนเกสต์เฮาส์แต่มันก็ไม่ใช่เกสต์เฮาส์คือเขาจะเรียกว่าลอดจ์นะครับมันก็จะเป็นเหมือนโรงแรมเล็กๆนั่นแหละให้คนพื้นที่หรือว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเขามาใช้บริการกันแต่ถ้าเกิดเราไปหาโรงแรมพวกนี้ในอินเทอร์เน็ตนะไม่มีนะครับเวลาเราจะจองโรงแรมที่เนี่ยผมต้องกดไปใน Google Map เนาะแล้วก็ต้องคอยหาตาม Google Map ว่าลอดจ์ตรงนี้อยู่ตรงไหนซูมไปตรงเมืองนี้มีพื้นที่โรงแรมหรือว่าลอดจ์อยู่ตรงไหนบ้างแล้วเราก็ค่อยโทรศัพท์จองนะเหมือนเราย้อนยุคไปประมาณ15 ปีที่แล้วต้องโทรศัพท์จองเอานะเพราะว่าบางที WhatsApp เขาก็ใช้ไม่ได้นะมันเป็นการยากมากๆในการเที่ยวที่นี่ผมก็เลยต้องขออภัยทุกคนจริงๆที่ผมไม่สามารถไปต่อได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการที่เราจะไปเที่ยวในเมืองต่อเมืองเนี่ยผมจะต้องนั่งเครื่องบินไปเท่านั้นนะครับเพราะว่าการใช้รถโดยสารทางภาคพื้นดินเนี่ยยังไม่เหมาะกับนักท่องเที่ยวคือมันก็ไปได้แต่ว่ามันไม่ค่อยเหมาะเพราะว่าการปล้นการลักพาตัวอะไรพวกนี้มันก็ยังมีแต่ว่าการลักพาตัวนี่มันน้อยแต่ว่าการปล้นเนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อยมากจนไกด์ผมเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าจะขึ้นรถตู้โดยสารหรือว่ารถตู้ PMV ที่ผมไปกับไกด์ที่เขาพาผมไปเดินเล่นในหมู่บ้านเราจะต้องนั่งรถอย่างนั้นไปนะครับคือเขาจะมีรถแบบนั้นทั่วทั้งประเทศแต่คือมันเหมาะสำหรับชาวท้องถิ่นมันไม่เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวอย่างผมนะครับเรารู้ไหมว่าก่อนที่ผมจะกลับเนี่ยผมนอนประมาณตี 3 2 คืนติดเพื่อจะคิดว่าจะเอายังไงดีจะอยู่ต่อหรือว่าจะกลับคิดไปคิดมาคำนวณค่าเดินทางไปมาโอ้โหค่าใช้จ่ายทริปนี้ผมบอกเลยถ้าผมจะเที่ยวจริงๆเอาแบบปลอดภัยเลยนะใช้เงินประมาณ 150,000 บาทถึง 180,000 บาทนะครับประมาณ2 สัปดาห์คือต้องใช้เงินประมาณนี้ในระยะเวลาประมาณ2 สัปดาห์แต่ผมก็หาอ่านตามกระทู้ที่มีฝรั่งเขาไปกันนะครับเขาใช้เงินกันประมาณ5 วันประมาณ 2-3 หมื่นประมาณ 2-3 หมื่นแต่ว่าพวกนั้นเนี่ยเขาก็เป็นนักท่องเที่ยวที่จะค่อนข้างประหยัดค่าใช้จ่ายเนาะคือตัวผมเนี่ยไม่ได้เป็นสายประหยัดขนาดนั้นนะครับผมต้องการที่นอนที่ปลอดภัยแล้วก็การเดินทางที่ปลอดภัยแต่คือลุยได้แต่ว่าทีนี้ที่ประเทศนี้นะครับอัตราการเกิดการปล้นการชิงทรัพย์เนี่ยสูงมากๆมีกันทุกวันนะครับแล้วทีนี้ผมคิดถึงตัวผมว่าก็มีอุปกรณ์ต่างๆมากมายที่ใช้ในการถ่ายทำบล็อกของผมเนี่ยผมก็เลยคิดว่าเราถอยก่อนดีกว่าถ้าเกิดว่าผมจะไปอีกครั้งหน้าเนี่ยผมก็ต้องเตรียมตัวใหม่โดยการเอาแต่ของถูกๆไปนะห้ามเอาของแพงๆไปหลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าแล้วทำไมไม่ศึกษาไปตั้งแต่แรกอย่างที่ผมบอกว่าผมศึกษาแล้วนะครับแต่คือไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้ตอนแรกผมคิดว่ามันก็เราผ่านปากีสถานมาได้แล้วนะประเทศนั้นสำหรับคนไทยก็ถือว่าน่ากลัวนะเราผ่านมาขนาดนั้นแล้วไม่มีอะไรน่ากลัวกว่านั้นแน่นอนแต่พอไปแล้วมันไม่ใช่เลยครับโอ้โหมันจริงๆเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยบอกตรงๆสำหรับผมนี่คือผมถอยเลยนะผมไปอยู่ที่นั่นได้แค่ประมาณ 4-5 วันเอง4 วันแล้วผมก็กลับผมเลยพยายามที่จะถ่ายคลิปให้ได้มากที่สุดนะก็เลยทำได้แค่ทั้งหมดเนี่ยผมโคตรเสียดายเลยนะผมไม่รู้ว่าชาตินี้ผมจะได้มาประเทศนี้อีกหรือเปล่าแต่ในอนาคตก็ไม่แน่แต่เดี๋ยวต้องรอดูก่อนแล้วสิ่งที่ผมอยากไปดูเนี่ยก็คืออยากไปดูวิถีชีวิตชนเผ่านะครับเพราะว่าเขาบอกว่าประชาชนประเทศนี้เฟรนลี่กันทุกคนแต่ก็จริงครับแต่ถ้าเราไปกับไกด์นะมีคนท้องถิ่นไปกับเราเขาจะเฟรนลี่มากแต่ถ้าเราเดินไปเองนะโอ้โหบอกเลยว่า
โอบันเทิงมันเป็นอะไรที่ มันเป็นอะไรที่หวาดระแวงอ่ะใช้คำนี้ถูกแล้วเดินไปไหนก็ต้องหวาดระแวงคือไม่ว่าเราจะไปที่ไหนนะเขาก็จะใช้สายตาจ้องมาที่เรานะครับบางคนก็เดินตามเลยนะแล้วทุกคนอยากรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงรู้สึกเกลียดพวกคนสีผิวอย่างเราหรือว่าคนจีนคนฟิลิปปินส์อะไรพวกเนี้ยเขาไม่ค่อยชอบเพราะว่าเหมือนแบบอันนี้ไกด์เล่าให้ฟังแล้วว่าไปแย่งงานที่ประเทศเขาแล้วก็ไปแย่งกันเปิดร้านเป็นเจ้าของกิจการก็ทำให้คนปาปัวเนี่ยไม่มีโอกาสขึ้นมาเป็นเจ้าของร้านหรือว่าเจ้าของกิจการแต่คือเจ้าของกิจการก็มีแต่ส่วนใหญ่จะดำเนินการโดยชาวต่างชาตินะครับคนจีนเนี่ยทั้งนั้นเลยยิ่งร้านซูเปอร์มาร์เก็ตนะโอ้โหคนจีนเป็นเจ้าของทั้งนั้นคนจีนคนเวียดนามเนี่ยนี่แหละมันก็เลยเป็นเหตุให้ทำให้ประชาชนที่นั่นเขาค่อนข้างที่จะดูหมิ่นหรือว่าไม่ค่อยชอบคนสีผิวอย่างเราสีผิวเอเชียแบบเนี้ยไกด์เขาก็บอกว่าเพราะว่าคุณดูแตกต่างจากพวกเราไงแล้วที่นั่นอ่ะคนขี้ยาเยอะเดินยาเด็กเดินยาอย่างเงี้ยโดนยิงตายกันก็แทบทุกวันนะเขาก็บอกว่าถ้าจะมาเที่ยวจริงๆอ่ะรอบหน้าค่อยแพลนมาใหม่ให้ติดต่อพวกเขาก่อนคือพวกเขาเป็นคนดีนะพวกไกด์ที่ผมเจอเนี่ยผมก็ได้แนะนำจากปากต่อปากไม่ได้ไปเดินหาที่นั่นนะผมไม่กล้าใช้ไกด์มั่วซั่วนะครับเพราะว่าเราก็ต้องเซฟตรงนี้ด้วยนะอย่าลืมคือจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยผมจะต้องไปที่เมาท์เฮเกนนะครับก็คือเป็นพื้นที่ราบสูงที่จะมีพวกชนเผ่า tribal คือชนเผ่าพวกนี้เขาก็ยังใช้วิถีชีวิตกันแบบดั้งเดิมเนาะยังล่าสัตว์ยังอะไรอยู่อย่างคนขับแท็กซี่ผมที่เขาพาผมไปตัดผมนั่นก็เป็นชาวเผ่านะครับมาจากเผ่าอะไรสักอย่างนี่แหละแต่ว่าอยู่บนพื้นที่ราบสูงหรือเขาเรียกว่าไฮแลนด์ที่เมาท์เฮเกนนะครับเขาบอกว่าเขาอยู่ที่นั่นไม่ได้เพราะว่าเงินมันไม่มีพอกินพอใช้แล้วก็สังคมชาวตะวันตกมันกลืนกินพวกเขาไปหมดแล้วทำให้การอยู่ชนเผ่าแบบวิถีดั้งเดิมเนี่ยต้องใช้เงินเขาเลยต้องเข้ามาที่เมืองหลวงนะครับเพื่อที่มาขับแท็กซี่ส่งเงินกลับไปที่บ้านแล้วเขาต้องเลี้ยงดู8คนนี่แหละคือผมอยากไปดูวิถีชีวิตแบบนี้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเลยคือเขาบอกกับผมว่าตอนนี้ถ้าผมจะไปที่นั่นมันยังไม่มีงานเทศกาลต่างๆก็คือเกี่ยวกับพวกงานเทศกาลที่เขาจะมีป้ายหน้าแล้วก็แต่งตัวเป็นแบบใช้ไม้มาตกแต่งใบไม้อะไรพวกนี้ให้นักท่องเที่ยวดูเขาก็เลยบอกผมว่าตอนนี้คุณอย่าเพิ่งไปเลยมันอันตรายแล้วก็ระหว่างชนเผ่ากันเนี่ยเขาก็จะมีการขัดแย้งกันด้วยนะว่าถ้าชนเผ่าไหนมีนักท่องเที่ยวไปดูเขาก็จะไม่ค่อยชอบเขาก็จะเหมือนแบบอิจฉากันเขาก็จะทำร้ายกันนักท่องเที่ยวก็จะพาสวยกันไปด้วยเข้าใจปะเขาก็เลยบอกกับผมว่าให้มาช่วงสิงหามันจะมีงานเฟสติวัลต่างๆนะครับงานเทศกาลต่างๆที่เขาจะทาตัวแต่งหน้าเขาบอกว่าถ้าเกิดมาใหม่เนี่ยเดี๋ยวขับรถไปกับเขาได้เลยคือเขาโอ้โหเขานิสัยดีมากคนนี้ผมก็ช่วยเขาไปหลายอย่างขากลับผมก็ช่วยค่าแท็กซี่เขาไป500 บาทปกติค่าแท็กซี่ประมาณ100ผมก็ให้ติปเขาไปเหตุผลหลักๆเลยทุกคนพอจะนึกภาพออกหรือยังครับว่าการที่เรามีสัมภาระเยอะแล้วก็มีของที่ค่อนข้างมีราคานะเราอาจจะตกเป็นเป้าสายตาได้แต่คือจริงๆถึงแม้ว่าเราจะไม่มีของที่มันมีค่ามากแต่ว่าเขาเห็นเราเป็นนักท่องเที่ยวเขาก็จะเพ่งเล็งและยิ่งถ้าอย่างผมเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์เป็นบล็อกเกอร์ด้วยเนี่ยก็จะถูกเพ่งเล็งเป็นพิเศษบางคนเขาถึงกับตามเลยนะครับแต่เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าผมเนี่ยรู้สึกโดนตามหลายครั้งแล้วเวลาเดินออกไปคนเดียวเราคิดดูนะขนาดผมจะเดินออกจากโรงแรมเพื่อที่จะไปซื้อข้าวนะไกด์ผมตอนที่เขามาส่งเขายังไปคุยกับโรงแรมว่าให้ทางโรงแรมเนี่ยให้เอายามเนี่ยเดินไปเป็นเพื่อนเพื่อที่จะไปซื้อข้าวโอ้ my god มันขนาดนั้นเลยทุกคนคิดดูดินี่แหละครับก็เป็นเหตุทำให้ผมต้องกลับก่อนนะเพื่อความปลอดภัยก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบคลิปของผมในปาปัวนิวกินีนะคืนนี้ผมทำได้แค่นี้จริงๆครับแล้วตอนกลางคืนเนี่ยผมก็อยากจะออกไปถ่ายให้ดูนะกะจะพาไปกับไกด์แต่เขาบอกว่าอย่าเลยมีไกด์ไปเนี่ยยังไงก็อันตรายถึงแม้ว่าจะไปกับเขานะโอ้โหผมก็เลยโอ้ยโอเคงั้นเรากลับก่อนเดี๋ยวรอบหน้ามาค่อยมาเที่ยวใหม่เพราะว่ารอบนี้เราก็เก็บคอนเนคชันได้เยอะแล้วก็เอาเป็นประสบการณ์เก็บคอนเนคชันสะสมคอนเนคชันไว้ก่อนสิ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำเลยคือเรื่องค่าครองชีพนะครับโอ้โหบางอย่างก็ถูกแต่ส่วนใหญ่แพงจนแบบโอ้โหราคาเหมือนแบบอยู่ประเทศที่เจริญแล้วประเทศโลกที่1ผมก็งงว่าทำไมมันเป็นไปถึงขนาดนั้นผมแค่ไปตัดผมนะ450 บาทแล้วนวดหัวราคา200 บาทประมาณ10 นาทีแล้วก็พวกอาหารต่างๆที่โรงแรมเนี่ยจานละประมาณ350 บาทเริ่มต้นที่300 บาทนะครับแล้วก็ค่าห้องแบบห้องแบบสภาพแบบที่ผมอยู่ลองคลิปแรกๆลองย้อนกลับไปดูนะห้องแค่นั้นราคาเท่าไหร่รู้ไหม2,500 บาทนะโอ้โหโคตรแพงเลยแล้วถ้าเกิดว่าเป็นที่บ้านเราหรือว่าประเทศอื่นนะที่ผมไปเนี่ยห้องแบบนั้นยังไงก็ไม่เกิน1,200โอ้โหแต่อันนี้คือมันแพงไปหมดซะทุกอย่างค่าไกด์นี่ก็หมดไปประมาณ
เป็นหมื่นแล้วว่าหมื่นกว่าบาทนะครับใช้เงินวันๆหนึ่งนะโอ้โหบอกเลยว่าใช้เงินเยอะมากแล้วคิดดูดิแค่4-5 วันเนี่ยผมใช้เงินไปประมาณ 50,000 บาทนะครับยังไม่รวมค่าเครื่องบินไปกลับนะค่าเครื่องบินผมไปกลับเนี่ยก็ประมาณ 50,000แล้วนะครับแพงจริงๆประเทศเนี้ยเขาถึงบอกว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปเที่ยวนะต้องมีเงินจริงๆแล้วการเข้าประเทศนี้เราต้องขอวีซ่านะครับเสียค่าวีซ่าไปอีก 1,800 บาทเราก็ต้องใช้สัญชาตญาณของตัวเองเยอะๆนะครับเชื่อใจตัวเองถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเที่ยวแล้วไม่มีความสุขเนี่ยให้รีบออกจริงๆอันนี้คือผมอยากจะเตือนทุกคนจริงๆครับแล้วผมคิดว่าหลายๆคนก็คงสงสัยแหละว่าถ้ารู้ว่าเป็นอย่างนี้เราจะไปทำไมทุกคนต้องเข้าใจนะครับการที่เราเป็นนักเดินทางเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยเราต้องหาประเทศที่เราไปแล้วรู้สึกว่ามันท้าทายมันตื่นเต้นเนาะแต่ก็ต้องดูความปลอดภัยแล้วก็ต้องหาข้อมูลด้วยนะเห็นผมแบบนี้ไม่ค่อยวางแผนแต่จริงๆผมก็วางแต่ผมไม่ได้วางแผนแน่นขนาดนั้นผมวางแผนแบบหลวมๆเนี่ยถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ผมก็จะสามารถกลับได้นะครับสามารถออกจากประเทศได้แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าผมโทรไปจองโอนเงินไปให้เขาหมดเรียบร้อยอย่างเงี้ยทำอะไรไม่ได้เลยนะแล้วถ้าเกิดผมจองตั๋วเครื่องบินภายในประเทศไปทั้งหมดนะประมาณกี่ไฟล์วะไปกลับทั้งหมดประมาณอีก5 ไฟล์นะภายในประเทศนะเงินผมก็เสียนี่แหละครับมันก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนนะครับที่ทำให้ผมได้เรียนรู้ในฐานะการเป็นนักเดินทางนะไม่ใช่สักแต่ว่าเราจะหิวแต่คอนเทนต์เนาะอยากจะได้ยอดวิวเยอะๆจะต้องไปที่อันตรายคือมันก็ไปได้แต่ว่าเราก็ต้องคอยดูความปลอดภัยของเราเนี่ยเป็นอันดับแรกนะครับผมไม่แนะนำให้ใครถ้าเกิดว่าอยากจะเริ่มทำคลิปใหม่ๆเนี่ยแล้วอยากจะไปสถานที่ที่มันแปลกแหวกแนวไปให้มันไม่เหมือนคนอื่นเพื่อที่เราจะได้ยอดวิวเพื่อที่เราจะได้คอนเทนต์ที่ยูนิคผมบอกเลยว่ามันไม่คุ้มเสี่ยงจริงๆรู้ไหมว่าทริปเนี้ยพ่อกับแม่ผมนอนไม่หลับเลยเขาโทรมาทุกวันเลยบอกว่าให้ผมกลับได้แล้วผมก็โอเคกลับก็ได้แล้วคำหนึ่งที่พ่อผมพูดขึ้นมานะถ้าเกิดว่าผมไม่รักตัวเองยังไงก็รักพ่อกับแม่บ้างเพราะว่าเขาบอกเขาก็เลี้ยงดูกว่าจะโตมาเขาก็บอกว่าให้คิดถึงเขาหน่อยเขาขอให้กลับโอ้โหคำนี้คือผมก็บอกเลยว่าผมก็รักพ่อกับแม่ผมก็ต้องถอยกลับจริงๆหรือว่าผมอาจจะเริ่มโตขึ้นแล้วด้วยประสบการณ์ชีวิตมันก็ผ่านมาหลากหลายนะครับทีนี้ก็เลยคำนึงถึงครอบครัวคำนึงถึงชีวิตที่เราต้องอยากเดินทางไปประเทศอื่นอีกนะเลยผมเนี่ยไม่ได้อยากจะเอาชีวิตมาฝากไว้บนเส้นได้ในประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับแล้วอีกอย่างที่ประเทศปาปัวนิวกินีเนี่ยผมรู้สึกว่าความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเนี่ยยังถือว่าต่ำมากๆนะขนาดตรงนั้นที่ผมอยู่ใกล้กับสถานีตำรวจนะก็ยังดูแล้วแบบมันเป็นเรื่องปกติเหรอวะที่เขามาตะโกนใส่คนผิวอื่นอะไรเงี้ยคนสีผิวที่ไม่ใช่แบบเขาถ้าเป็นขนาดนี้แล้วคนแถวนั้นยังรู้สึกนิ่งเฉยถ้าเราไปต่อแล้วเกิดอะไรกับเราขึ้นเนี่ยบอกเลยว่าตายแน่นอนหมายถึงว่าตายนี่คือแบบเราเกิดอะไรขึ้นมานี่ไม่มีใครมาช่วยเราแน่นอนนะครับเพราะว่าขนาดประชาชนของเขาเป็นอย่างนั้นรัฐบาลเขายังไม่สนใจเลยเพราะฉะนั้นเราต้องรักตัวเองให้เยอะๆนะครับถ้าถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายแหละเพราะว่าประเทศเขาเนี่ยมีสิ่งที่น่าสนใจเยอะมากมายเลยนะแล้วก็มีอย่างหนึ่งที่ผมลืมพูดถึงนะครับก็คือไข้ป่าแล้วก็ไข้มาลาเรียเนี่ยถ้าเกิดว่าเราขึ้นไปถึงที่พวกพื้นที่ราบสูงนะเขาก็จะมีพวกชนเผ่าอะไรเงี้ยคือภูมิคุ้มกันของพวกเขามันดีอยู่แล้วแต่ว่าอย่างเราเนี่ยก็ต้องเตรียมตัวก็ต้องกินยาพวกยาต้านของไวรัสมาลาเรียอะไรพวกนี้เราก็ต้องเตรียมพร้อมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราดวงซวยจริงๆก็อาจจะ ก็อาจจะเป็นไข้ป่าหรือว่าเป็นไข้มาลาเรียได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ผมต้องพิจารณาเพื่อที่จะกลับนะครับข้างบนพื้นที่ราบสูงเนี่ยมันจะมีแต่ป่าทั้งนั้นเลยคือเขาอยู่กับป่าแล้วอากาศมันหนาวยุงมันชุมแน่นอนแล้วก็มีอีกที่หนึ่งที่ผมอยากจะไปมากแต่มันไปยากคือพื้นที่นี้มันอยู่กลางป่ากลางเขาเลยนะแล้วก็ขึ้นไปยากแล้วก็จะมีแต่ชนเผ่าเนี่ยคอยมากั้นไม่ให้เราขึ้นไปนะครับถ้าเกิดจะขึ้นไปก็ต้องเสียค่าผ่านทางเสียค่าจ้างก็เยอะคนโดนโกงก็เยอะแต่ว่าที่นี่เนี่ยมันน่าสนใจมาก มันจะเป็นชนเผ่าที่เขานำตัวเองเนี่ยมาทำเป็นมัมมี่นะครับเขาจะบอกกับคนรุ่นหลังเขาเลยเขาบอกว่าถ้าเกิดเขาตายเนี่ยให้เอาตัวเขาเนี่ยไปรักษาสภาพเป็นมัมมี่ไว้นะครับก็คือเขาจะนำไปวางอยู่บนเหมือนแบบเป็นหน้าผานะแล้วก็จะมีมัมมี่รอบๆก็คือชนเผ่าเขานั่นแหละแล้วตอนนี้เนี่ยที่นั่นเนี่ยมีมัมมี่อายุสูงสุดประมาณเกือบ100 ปีใช่แต่ว่าก็ยังไม่ได้เก่าถึงกับแบบพวกอียิปต์อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ก็น่าสนใจคือผมเนี่ยไปอ่านกระทู้ของผู้หญิงฝรั่งคนหนึ่งเขานั่งรถไปคนเดียวที่นั่นนะคิดดูเขาเที่ยวคนเดียวเขาอยู่ประมาณ2 วีค
แล้วเขาเที่ยวคนเดียวแต่ทุกคนอย่าลืมนะว่าเขาเป็นนักท่องเที่ยวธรรมดาแต่อย่างผมเนี่ยต้องมีอุปกรณ์ถ้าเกิดจะไปนั่นอ่ะมันก็ต้องคิดแล้วคิดอีกหรือไม่ก็ต้องครั้งหน้าแพลนให้ดีให้ไกด์เนี่ยจัดทัวร์หรือว่าจ่ายเป็น private ทัวร์พาผมไปที่นั่นเดี๋ยวผมต้องขอคิดดูอีกทีว่าผมจะกลับไปที่นั่นหรือเปล่าแต่ว่าผมก็อยากกลับไปนะเพราะว่าตอนนี้ผมก็มีคอนเนคชั่นต่างๆมีเพื่อนเริ่มมีเพื่อนที่นั่นแล้วพอเวลาผมจะกลับเนี่ยเขาก็บอกเที่ยวกับผมเนี่ยสนุกมากเพราะว่าผมเป็นคนคุยเก่งชวนเขาคุยเลยพวกเนี้ยเขาพาคนเที่ยวมาหลายคนแต่ส่วนใหญ่เขาจะเงียบๆแต่ว่าอย่างผมเนี่ยชอบชวนคุยชอบถามนู่นถามนี่ซอกแซกนะด้วยความสไตล์ผมอยากรู้เรื่องต่างๆนะแล้วก็เอามาเล่าให้ทุกคนฟังอย่างนี้แหละแต่ถามว่าเข็ดไหมก็ยังนะครับก็ยังมีอีก2ประเทศนะที่ผมอยากจะไปนะครับก็ผมตั้งเป็นบัคเก็ตลิสต์ของปีนี้เลยนะก็ถือว่าเป็นประเทศที่ค่อนข้างที่จะอันตรายเหมือนกันแต่ที่ผมอยากจะไปเนี่ยคืออยากจะไปดูผู้คนนะครับเพราะว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่เขาบอกว่าผู้คนเนี่ยอัธยาศัยดีไม่แพ้ปากีสถานเลยแต่เดี๋ยวยังไม่บอกดีกว่าว่าไปไหนก็ยังไม่อยากจะพูดไปเดี๋ยวเผื่อไม่ได้ไปก็จะกลายเป็นว่าพูดไปแต่ไม่ได้ไปอีกแต่ยังไงจะไปให้ได้ภายในปีนี้นะผมเก็บตังค์เรียบร้อยแล้วก็มีอีก2ประเทศนะที่ถือว่าค่อนข้างที่จะท้าทายสำหรับผมอยากให้ทุกคนคอยติดตามกันแล้วกันหวังว่าจะไม่เป็นแบบปาปัวนิวกินีอีกนะแต่ที่นั่นมันไม่ได้โหดขนาดนั้นนะผมก็ติดตามอ่านข่าวสารแล้วก็ดูกระทู้พูดคุยของชาวต่างชาติที่เขาไปเที่ยวที่นั่นนะเขาก็จะมีมาอัปเดตรายสัปดาห์รายวันผมมาตามอ่านตลอดจริงๆเนี่ยผมโชว์ให้ดูหน้ากล้องว่าเหมือนผมจะเป็นคนไม่เตรียมตัวนะแต่ลึกๆผมก็หาข้อมูลที่ค่อนข้างจะละเอียดแต่อย่างที่ผมบอกคือผมจะไม่แพลนอะไรที่มันเน้นย้ำชัดแน่นอนอย่างเช่นคืนนี้จะต้องนอนนี้ทริปนี้ไปจะต้องนอนโรงแรมนี้หรือว่าจะไปเมืองนี้จะต้องอยู่3วันคือผมเนี่ยแพลนว่าจะไปเมืองไหนจบแค่นั้นพอแต่จะไม่จองอะไรก่อนตั๋วเครื่องบินขากลับส่วนใหญ่ผมก็ไม่ได้ซื้อนะอย่างทริปนี้ก็ไม่ได้ซื้อถ้าผมซื้อไปก่อนโอ้ตายแน่นอนผมต้องทิ้งตั๋วแล้วก็ต้องซื้อตั๋วใหม่การที่จะไปประเทศปาปัวนิวกินีเนี่ยเราต้องเปลี่ยนเครื่องบิน1 ครั้งนะครับมาที่ฟิลิปปินส์คือตรงนี้จะเป็นฮับหลักในการจะไปที่พอร์ตมอสบีที่ปาปัวนิวกินีโอ้โหแล้วประสบการณ์เปลี่ยนเครื่องของผมเนี่ยคือผมบอกเลยว่าเป็นอะไร โอมถ้าเป็นไปได้ผมจะไม่อยากมาเปลี่ยนเครื่องที่นี่แล้วทุกคนรู้ไหมครับว่าสนามบินที่นี่เนี่ยการจัดการของเขาอะจากเทอร์มินัล3ไปเทอร์มินัล1เนี่ยเราต้องนั่งรถออกไปประมาณ20นาทีนะคือเราต้องออกไปที่ถนนจริงๆมันไม่ได้อยู่ในเขตสนามบินเดียวกันนะอันนี้คือผมช็อกและค่อนข้างงงขนาดตอนนั้นผมมีเวลาเปลี่ยนเครื่องนะครับประมาณ3 ชั่วโมงเกือบจะยังไม่พอเพราะว่ารถติดและสนามบินเขาอยู่ไกลแต่ละเทอร์มินัลเนี่ยมันอยู่ห่างกันซึ่งเราต้องขับรถออกไปข้างนอกนะครับแล้วก็เขาจะพาไปส่งที่เทอร์มินัล1คือเขาก็มีชัตเทิลบัสแหละแต่คือมันตลกอ่ะมันจัดการกันยังไงวะมันบอกไม่ถูกอ่ะสนามบินจริงๆมันควรจะอยู่ใกล้ๆกันแล้วอยู่ในแอเรียเดียวกันเนาะแต่นี้คือมันอยู่คนละแอเรียไว้ให้เรากรอกแต่ตอนนี้เขาทำเป็นแอปและแอปเขาก็ใช้ไม่ได้คือผมต้องเปลี่ยนเครื่องแบบไปรีเช็คอินใหม่กับอีกสายการบินนึงนะตอนแรกอ่ะผมคิดว่าถ้าเกิดว่าใครเคยมาเปลี่ยนเครื่องที่เนี่ยก็น่าจะรู้ประสบการณ์นะว่าเป็นยังไงถ้าไม่เชื่อก็ลองมาสัมผัสดูแต่ถ้าผมเลือกได้เนี่ยผมก็จะไม่อยากจะมาเปลี่ยนเครื่องที่นี่แล้วนะครับก็อาจจะหาทรานสิตที่อื่นเอาแต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งของสนามบินนี้คืออะไรรู้ไหมของราคาถูกไม่แพงนะครับเราเดินกินอะไรเนี่ยได้สบายๆราคาไม่ได้แพงเวอร์เหมือนแบบโหอย่างสนามบินอื่นๆอย่างสนามบินที่เวียดนามอ่ะผมจำได้เลยผมหิวมากแล้วต้องการกินอะไรสักอย่างก่อนขึ้นเครื่องผมก็เลยซื้อเบอร์เกอร์คิงเบอร์เกอร์1ชิ้นนะประมาณ500 บาทโอ้โหอันนั้นคือราคาโคตรโหดสุดๆแล้วส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเราใช้ไฟล์ราคาถูกนะอย่างผมเนี่ยก็จะเน้นราคาประหยัดนะก็ต้องต่อเครื่องเยอะหน่อยคือจริงๆบินตรงมันก็มีแต่ราคามันจะโหดมากนี่ของผมขนาดราคาถูกนะไปกลับประมาณ 50,000แต่ถ้าเกิดว่าเอาบินตรงเนี่ยไปกลับ 7-8 หมื่นคิดดูดิผมก็เลยต้องใช้เป็นการทรานสิตเอาก็คุ้มกว่าถึงแม้ว่ามันก็จะแพงสำหรับผมแต่ว่าการไปประเทศแบบนี้มันค่อนข้างที่จะห่างไกลมากก็ลองไปเป็นประสบการณ์นะครับตั๋วราคาขนาดนี้ก็ยังถือว่ารับได้นะเรื่องทั้งหมดที่จะมีเล่าก็มีแค่นี้นะครับ นานไหมผมคิดว่าทุกคนฟังแล้วเป็นยังไงบ้างอ่ะบอกผมด้วยสิคือตัวผมก็ไม่ค่อยมานั่งทำคลิปเล่าเรื่องอะไรแบบนี้เนาะแต่นี่มันเป็นประสบการณ์ที่ผมอยากจะแชร์จริงๆเผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนที่กำลังอยากจะทำคลิปแบบผมนะครับก็อยากจะให้มาดูแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรดีเป็นวิทยาทานแล้วกันในการทำคลิปต่อไปของใครหลายๆคนถ้าเกิดว่ายังมีผมเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตในการเดินทางนะครับก็สำหรับแ
บล็อกในวันนี้ผมต้องจบเพียงเท่านี้นะครับก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยสนับสนุนผมเหมือนเดิมนะครับโดยการ subscribe ช่องทางหลักก็คือ YouTube นะครับแล้วก็อย่าลืมไป follow กันในช่องทางโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok Instagram นะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ